นี่คือ Limited Drop ใหม่จากทาง Wallhack หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่า Skypad นะทุกคนในรุ่น SPO4 Arcade Twins นะครับซึ่งตั้งแต่ทาง Wallhack เนี่ยเขาติดต่อมาว่าอยากเอาแผ่นตัวนี้ไปทำรีวิวไปทำวิดีโอลงช่องไหมคนที่เป็นเมนแผ่นกระจกแบบผมนะครับก็ไม่รอช้านะที่จะตอบไปว่าแน่นอนผมอยากทำมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของราคาวันวางจำหน่ายโค้ดส่วนลดนะครับแล้วก็วิธีการจัดส่งค่าภาษีอะไรอย่างนี้ท้ายคลิปอีกทีนะสำหรับแผ่นตัวนี้นะครับเราไปดูแพคเกจจิ้งของแผ่นตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันซึ่งแพคเกจจิ้งของทาง Wallhack เนี่ยก็บอกเลยว่าดีงามอยู่แล้วนะครับมันเป็นกล่องเหมือนกับว่าเป็นชั้นๆเนาะถ้าเราแกะ2ฝานี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวแผ่นของเรานะครับด้านในจะมีผ้าไมโครไฟเบอร์นะที่ดูดีเลยนะครับไว้เช็ดตัวแผ่นนะแล้วก็มีใบต้อนรับต่างๆมีสติ๊กเกอร์เยอะแยะมากมายนะครับและนี่ก็คือดีไซน์ของตัวแผ่น Arcade Twins นะครับทุกคนเขายังใช้เป็นธีมของน้อง2คนนี้อยู่นะครับโซระเอ็กกับยูเมะอันนี้เนาะเป็นแนวทวินนะครับแต่แค่จะเปลี่ยนเป็นแนวแบบตู้เกมเป็นแบบธีมอาร์เคดนะครับเป็นธีมแบบ 2,000 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งศิลปินคนก่อนหน้านี้ที่เขาวาดเขาให้ทาง Wallhack เนี่ยเขาชื่อว่าไดชินะครับที่เขาวาดเฟนซี่โซล่ายูเมะวอเตอร์หรือว่าตัวทวินอะไรเงี้ยคือไดชินะแต่ว่าคนที่วาดอันนี้ขึ้นมานะครับคือเคอร์วินบรัสโซนะครับถ้าเกิดผมออกเสียงชื่อพี่เขาไม่ผิดเนาะเนี่ยก็จะมีเครดิตที่ทาง Wallhack เขาแปะไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นบริษัทของเขาแล้วก็เป็น QR code นะถ้าทุกคนแบบสแกนเข้าไปเนี่ยก็จะเจอกับผลงานที่ทางเคอร์วินเขาทำไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับซึ่งสีสันที่เขาใช้บนเจ้าตัวนี้หรือว่าลายเส้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะออกไปในทางแบบยุโรปนิดนึงเนาะแล้วก็จะเน้นสีแดงสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นธีมอาร์เคดตู้เกมที่แบบมีค่าหลอดเลือดนู่นนั่นนี่เนาะซึ่งผมมองว่าไอ้เรื่องของความสวยงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับแบบบางคนก็อาจจะชอบในแบบอนิเมะของตัวก่อนหน้านี้มากกว่าบางคนก็อาจจะชอบตัวนี้มากกว่าก็ด้วยผมเห็นในแบบทวิตบางคนเขาบอกว่าไองานอาร์ตอย่างนี้เนี่ยมันเก่าเกินไปแล้วมันดูแบบปี 2000 ต้นๆเกินไปอ่ะมันไม่ควรจะแบบเอามาใช้อีกแล้วมันควรจะ move on ได้แล้วถูกไหมซึ่งผมก็เฉยๆอะผมรู้สึกว่าเรื่องของแบบงานอาร์ตงานแฟชั่นอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะวนๆอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยพอไปถึงจุดหนึ่งที่แบบโมเดิร์นคนเริ่มเบื่อแล้วคนก็จะกลับไปวินเทจเว้ยพอคนเริ่มเบื่อวินเทจมันก็จะกลับมาแบบ 2000 ต้น Y2K อะไรเงี้ยแม่งวนอย่างนี้มานานมากๆเลยเว้ยทุกคนมันก็เป็นสิ่งเดียวกันกับพวกงานอาร์ตอย่างนี้เนาะมันไม่มีหรอกว่าสวยกว่าหรือว่าสวยน้อยกว่านะครับมันแค่เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะแล้วก็แผ่นโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้วยทุกคนจากตัวทวินก่อนหน้านี้นะมันจะเป็นเบสสีขาวเนาะก็ให้อีกฟิลนึงแล้วกันถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่าผมก็ชอบตัวทวินมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยผมชอบนะผมก็ใช้มันเยอะเหมือนกันนะครับส่วนตัวผิวของเขาเนี่ยทาง Wallhack เขาบอกว่านะครับแบบอย่าควบผม 100% นะเพราะผมก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเขาจะ add texture ให้ตัวแผ่นตัวนี้เนี่ยอาร์เคดเนาะมันมีความคอนโทรลมากขึ้นนิดหนึ่งเว้ยแต่หลังจากที่ผมลองเอากล้องมาโครถ่ายดูเทียบกันระหว่างตัวอาร์เคดตัวนี้กับตัวก่อนหน้านี้ตัวทวินเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันเกรนี่ก็จริงมันมีความเท็กเจอร์มากขึ้นก็จริงแต่ว่าในการใช้งานจริงผมมองว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางเร็วนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่สงสัยนะครับแผ่นกระจกที่ผมมองว่าช้าเนี่ยมันคือพวกแบบโซกุฟูจินเวทคอสมิก V2 นะครับยูกิเอ็มโอนิกลาส 2.0 อย่างเงี้ยพวกนั้นคือช้าเว้ยแต่ถ้าเกิดเร็วไปเลยมันก็จะเป็นพวกแบบ The Beast by Tekusai นะครับตัว Wallhack SPO4 ตัว Arcade Twin ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางค่อนไปทางเร็วนิดนึงระหว่างไอ้พวกนั้นนะครับส่วนเรื่องของพื้นผิวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ถึงกับสมูทเท่าพวกแบบกระจกที่ขายในไทยในช่วงใหม่ๆนะครับเช่นแบบ Akariคาเซมิอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นมันจะสมูทกว่าแล้วก็เวลาเราเอาเมาส์เลื่อนไปตัวบนแผ่นอ่ะมันจะมีเสียงที่เบากว่าใช่ไหมแต่ตัวนี้มันไม่ได้เบาขนาดนั้นมันยังมีเสียงอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนจะใช้แผ่นนี้จริงหรือว่าจริงแล้วก็เป็นแผ่นกระจกอะไรก็ได้นะครับผมแนะนำว่าให้ไปใช้กับพวกฟีดจำพวกนี้ดีกว่าเนาะอันนี้คือ Unusual Way Sport Pink Fox นะครับอันนี้จะเร็วกว่าเจ้าตัวSilver Fox แบบนี้นิดนึงเนาะถ้าเกิดอยากได้คอนโทรลนิดนึงไปเลยเนี่ยก็เลือก Silver Fox นะแต่ถ้าทุกคนเคยลอง Silver Fox แล้วรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อยอะไรเงี้ยก็มาลอง Pink Fox ก็ได้นะครับมันอาจจะแบบไม่ได้สมูทเท่าเจ้าตัว Silver Fox เนาะแต่ว่าเรื่องของความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วกันแต่ว่าเป็นความเร็วที่แบบไม่ได้ถึงกับเร็วแบบลื่นหัวแตกทุกคนเก็ตปะเพราะงั้นสำหรับตัวนี้คือตัวที่แนะนำนะครับ
แล้วก็ความหนาของตัวแผ่นเนี่ยมันจะยังเป็นแผ่นที่ค่อนข้างที่จะหนาอยู่ไว้ประมาณแบบ 3.9 มิลลิเมตรตีไป 4 มิลลิเมตรก็ได้เนาะถ้าเทียบกันกับแผ่นสมัยใหม่พวกแบบ The Beast by Tekusai UKM Oni 2.0 หรือว่า Glassworks Hana อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแผ่นที่บางเลยเว้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแผ่นที่บางอ่ะมันมีฟีลลิ่งการใช้งานที่ดีกว่านะครับแบบเวลาเราวางแขนลงไปอ่ะเนาะมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเลเยอร์ที่แบบสูงขึ้นมาจากตัวโต๊ะทำให้เราแบบรู้สึกแปลกๆที่แบบช่วงต้นแขนอะไรขนาดนั้นถามว่าในการใช้งานในการเล่นอ่ะมันแตกต่างกันไหมผมก็คงบอกว่ามันไม่ต่างนะครับมันแค่เป็นเรื่องของความแบบฟีลลิ่งในการวางแขนแค่นั้นเองเว้ยซึ่งผมก็คาดหวังให้ทาง Wallhack เนี่ยเขาลดความบางแบบของความหนาของตัวแผ่นลงมานิดนึงนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสบายในการวางแขนเว้ยเรื่องของอาร์ตเวิร์กอะลายมันก็จะคมขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตัวแบบเลเยอร์ของตัวท็อปเลเยอร์มันจะลงไปใกล้กับตัวงานอาร์ตเวิร์กมากขึ้นนะครับลายมันก็จะคมมากขึ้นเยอะเลยเว้ยผมก็ยังรอวันนั้นอยู่นะครับที่ทาง Wallhack เขาจะทำให้แผ่นมันบางลงเนาะplease Wallhack แล้วก็ตัวฐานเนี่ยมันจะเป็น full silicone base เลยนะครับเป็นสีเหลืองเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยเว้ยเป็นลายตารางแล้วก็มีโลโก้ Wallhack อยู่นิดนึงนะครับซึ่งเรื่องของฐานผมมองว่า Wallhack ทำได้ดีสุดแล้วเว้ยมันแบบเนี่ยมันเป็นฐานที่สมูทมากแต่มันก็ยังหนึบอยู่นะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยเก็บฝุ่นเลยเว้ยทุกคนส่วนในการใช้งานจริงเนี่ยบอกตามตรงว่าผมใช้แผ่นกระจกเนี่ยแค่กับ Valorant เท่านั้นเว้ยบางคนน่ะอาจจะคิดว่าแผ่นกระจกแผ่นที่เร็วอย่างเงี้ยมันอาจจะเหมาะกับเกมแบบไวๆ tagging base เนาะแบบ Marvel Rival Overwatch 2 หรือว่า Apex Legends ใช่ไหมแต่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเกมช้าไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปต้องใช้แผ่นช้าเกมเร็วมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องใช้แผ่นเร็วนะครับมันอยู่ที่ความถนัดมันอยู่ที่ความอยากใช้งานของเราด้วยเว้ยอย่างผมอะที่ผมใช้แผ่นกระจกอะไรเงี้ยเพราะว่าในการยิงระยะไกลอ่ะผมรู้วิธีคุมเมาส์ของผมรู้วิธีจับเมาส์ของผมเว้ยผมจะยิงแท็บยิงเบิร์ดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเหมือนเดิมผมก็ยิงได้ดีเหมือนเดิมนะครับในขณะที่เวลามันอยู่ในระยะใกล้โคสเรนอะไรอย่างนี้เนี่ยเวลาใช้แผ่นผ้าที่มันมีความนุ่มนิดนึงอ่ะผมจะมีปัญหาว่าผมจะเผลอกดเมาส์แรงเกินไปทำให้ผมแบบ tracking ตามตัวที่มันอยู่ใกล้ๆเราไม่ได้เนาะแต่พอเป็นแผ่นกระจกที่มันแข็งไปเลย friction นะครับทั้ง dynamic แล้วก็ static ที่มันน้อยเนี่ยมันทำให้ผมขยับเมาส์ได้อย่างอิสระไม่ว่าผมจะกดเมาส์ไปแรงแค่ไหนก็ตามความเร็วมันก็ยังจะแบบคงเส้นคงวาเหมือนเดิมผมก็เลยนะใช้แผ่นกระจกมาตลอดนะครับถึงแม้จะเป็นแบบ tactical FPS อย่างแบบ Valorant ก็ตามเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปบอกเรื่องของว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้แผ่นกระจกแบบถาวรนะครับคือช่วงหลังมาเนี่ยประมาณแบบ 2-3 เดือนหลังมาผมไม่แตะแผ่นผ้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งแผ่นตัวนี้นะครับ Arcade Twin เนี่ยจะวางขายวันที่17 ธันวาคมนี้นะครับส่วนเวลาเนี่ยผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะแนะนำว่าให้เข้าไปที่ Discord ของทาง Wallhack นะครับในหมวด announcement เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับเขาจะมี convert เวลานะมาเป็น time zone บ้านเราแล้วนะครับแบบทุกคนไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ convert เองเนาะคลิกเข้าไปในนั้นนะทุกคนจะรู้เลยว่ามัน drop กี่โมงนะครับซึ่งราคาจะขายที่129 USD นะครับถ้าติดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,300 4,400 อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งตอนแรกอ่ะค่าส่งนะครับจากทางเดนมาร์กทาง Wallhack กันเนาะมาไทยอ่ะมันจะอยู่ประมาณ 1,800-1,900 นะครับชิปโดย FedEx เนาะแบบ 3-4 วันถึงเลยเว้ยส่งเร็วมากนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาลดค่าส่งมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่ 800-900 บาทเองเว้ยเพราะงั้นเสร็จสับแล้วราคาตัวนี้มันก็อยู่ประมาณ5,100 ประมาณนี้ไม่น่าเกินประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ส่วนลดเพิ่มอีกเนี่ยให้ใส่โค้ด PHUYNN นะครับพูยุนเนาะเป็นโค้ดผมเองที่ร่วมมือกับทาง Wallhack เป็น affiliate code นะครับผมก็จะได้ค่าคอมนิดนึงประมาณแบบค่ากาแฟ Starbucks 2 แก้วครึ่งอะไรประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในขณะที่ทุกคนก็ได้ส่วนลด 10% ไปโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับก็แต่ว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่นะถ้าเกิดทุกคนแบบไม่ชัวร์ว่าจะกดทันไหมจะเสียเวลากดโค้ดแบบทันไหมอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนใส่มันก็จะแบบเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวด้วยก็ขอบคุณมาณที่นี้ล่วงหน้าเลยนะครับทุกคนแต่ว่าอย่าลืมว่าพอของมาถึงไทยแล้วเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีที่ไทยด้วยนะครับผมเสียประมาณ890มั้งตอนผมสั่งทวินตัวเก่ามานะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันลดราคาประมาณ 1,000 เนาะมันก็น่าจะเหลือประมาณแค่ 5,000 ต้นๆแค่นั้นนะครับรวมภาษีแล้วเนาะถ้าเกิดทุกคนจะสั่งซื้อแผ่นตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขาคอนเฟิร์มเวลากี่โมงหรือว่าสั่งได้กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตในหน้าเพจ Facebook ของผมอีกทีนึงแล้วกันทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับก็ขอให้โชคดีในการกดแผ่น Arcade Twin ตัวนี้นะครับ Enjoy your glass fat นะครับทุกคน